ดี๋ยวดูดิ อันนี้ลองดูได้ไหมแข่งต๊อกเหรอเห็นนี้ก็ใกล้สุดแล้วโอ้โหป๊ปปี้เลยเดี๋ยวพี่จ๋าพี่จ๋าตอนนี้เป็นไงบ้างคะน้องณนนท์ครับ